มืดทำอะไรลงไปเนี่ยมืดหาต้นอันนี้เจอได้ยังไงครับถามดีๆนะมืดจะมาอวดอะไรต้นนี้ มืดไปดึงมาเหรอโหมืดเก่ง นี่นะครับ ต้นไม้ที่มืดอุตส่าห์ช่วยหามันทำไปเพื่ออะไรวะฮะทำไปเพื่ออะไรเนี่ยตอบดิขุดมาทำไมเนี่ยเอาไม่กินเหรอสำรวจไปเรื่อยเจอมันนะฮะ